ดีลูกค้าทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเซอร์บอลนะวันนี้ผมจะพาลูกค้ามาดูในส่วนของตัวนี้นะเป็น Honda สีดำ50R สีเทาสภาพสวยเลยนะลูกค้าตัวนี้ราคาพิเศษเลยแค่ 229,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวมาดูนะในชุดแต่งตัวรอบ